วันนี้แต่เช้าเลยเนี่ยเราจะเข้าสู่กระบวนการนะครับที่เราจะเรียนรู้เรื่อง Six Sense ฮะ Six Sense เนี่ยคือหนึ่งเครื่องมือซึ่งผมใช้ในงานที่ปรึกษาในงานพัฒนาผู้นำแล้วผมรู้สึกว่ามันทำก่อให้เกิดกระบวนการในการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกอย่างมากนะครับ Six Sense คืออะไร Six Sense คือเครื่องมือที่จะสร้างความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระบวนการทำงานนะหลังจากศึกษาเรื่อง Six Sense มาเนี่ยนะครับแล้วผมก็ได้ทดลองให้หลายๆที่หลายๆท่านผู้บริหารหลายๆท่านนำไปใช้นำไปปฏิบัติเนี่ยเราเห็นผลนะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราพูดถึงเมื่อวานเนี่ยสิ่งที่สำคัญเรื่องหนึ่งที่เราพูดถึงก็คือการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดอย่างที่เมื่อวานเราพูดคุยกันก็คือว่าทำอย่างไรให้ทีมงานเนี่ยรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเขาเป็นคนกำหนดเองเขาเป็นคนเริ่มที่จะทำการเปลี่ยนแปลงเองไม่ได้ถูกบังคับให้เปลี่ยนนะครับกระบวนการหนึ่งใน Six Sense เนี่ยก็คือเรื่องของการสร้างความร่วมไม้ร่วมมือนะครับผ่านกระบวนการความคิดสร้างสรรค์นะครับเขาบอกว่า Six Sense เนี่ยคือ6ตัวนี้เลยนะไม่เกี่ยวกับผีใดทั้งสิ้นนะครับมันคือเรื่องของการออกแบบเรื่องของเรื่องราวเรื่องของภาพรวมภาพใหญ่ซึ่งเมื่อวานเราก็พูดคุยกันนะว่าในฐานะผู้นำเนี่ยต้องสามารถที่จะเห็นภาพใหญ่ได้นะครับมันจะเป็นเรื่องของการจับจิตจับใจนะทำยังไงให้เราเข้าไปนั่งในจิตใจของลูกค้าทำยังไงให้เราเข้าไปนั่งในจิตใจของทีมงานได้นะครับที่เมื่อวานเราพูดถึงว่าผู้นำที่ยิ่งใหญ่เนี่ยคือผู้นำที่ได้ใจคนนะครับทำอย่างไรที่ทำให้กระบวนการการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันสนุกนะซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็ดีใจนะครับที่ได้ยินท่านประธานท่าน CEO เนี่ยได้พูดถึงนะครับว่าตอนนี้ KTB กำลังขับเคลื่อนตัวเองนะทำงานให้สนุกนะการเปลี่ยนแปลงนี่มันจะโหสุดยอดมากเลยถ้าหากทีมสนุกไปกับการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเราต้องออกแบบฮะเรื่องเหล่านี้ต้องตั้งใจทำและต้องวางแผนให้มันเกิดขึ้นครับความสนุกเนี่ยมันเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบมากซึ่งเดี๋ยวเราจะดูนะและสำคัญมากเลยครับทุกวันนี้เนี่ยประเทศที่โดยเฉพาะประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยนะครับปัญหาใหญ่สุดของเขาคือว่าบางทีตื่นขึ้นมาทำงานแล้วเนี่ยนะครับของคนชีวิตวัยทำงานเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วบอกว่าถามตัวเองเสมอเลยว่าอยู่ไปทำไมในชีวิตนี้มันเหนื่อยยากเหลือเกินต่อให้อยู่ในตำแหน่งแห่งผลที่สูงเงินเดือนสูงขนาดไหนก็ตามเนี่ยสุดท้ายตื่นขึ้นมาแล้วถามหาความหมายของชีวิตเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสินค้าและบริการหลายๆเรื่องเนี่ยนะครับในหลายๆบริษัทที่ประสบความสำเร็จเขาจับจุดนี้ได้ครับการสร้างความหมายบางอย่างเข้าไปในสินค้าและบริการเนี่ยนั่นคือถ้าผมบอกว่านึกถึงสินค้าหรือบริการอะไรสักอย่างหนึ่งที่ใช้แล้วเรากลายเป็นคนดีเรามีส่วนที่ช่วยเหลือผู้อื่นเรามีส่วนที่จะช่วยให้โลกใบนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้นพอจะนึกถึงอะไรออกไหมนะถ้าพูดถึงรถยนต์อย่างนี้แล้วกันรถยนต์ทุกวันนี้แข่งกันด้วยอะไรนะธุรกิจรถยนต์ประหยัดพลังงานเมื่อสักกี่ปีมาแล้วเมื่อสักน่าจะมี13 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับเป็นครั้งแรกเลยที่รถยนต์ Mercedes เนี่ยในประเทศไทยนะ Mercedes ถ้านึกถึงสมัยก่อนเนี่ยนะครับรถยนต์ของเขาคืออะไรฮะต้องเป็นไงฮะรถยนต์ของเขาปลอดภัยหรูหราแล้วรับรองเลยฮะเมื่อก่อนนี้เนี่ยถ้าย้อนกลับไปนะฮะ10 กว่าปีเนี่ยโดยเฉพาะในเมืองไทยเนี่ยนะครับถ้าบอกว่าถ้ารถยนต์นั่งเก๋งเนี่ยที่หรูหราเนี่ยแล้วไปใช้เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องประหลาดมากจะต้องเบนซินนะเครื่องต้องเงียบเครื่องต้องนิ่งตลอดนะครับแต่ตอนที่ลอนช์เครื่องดีเซลในเมืองไทยเนี่ย
ของ Mercedes นะฮะที่ผมไปรู้จักกับ GM ของธนบุรีประกอบรถยนต์เขาบอกเขาไม่ได้ขายอะไรเลยเขาขายความเป็นคนดีเพราะว่าคนที่ซื้อรถเบนซ์ที่ไปใช้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยสมัยก่อนนี่ 6-7 กิโลลิตรนี่เป็นเรื่องมาตรฐานฮะที่กินน้ำมันนะฮะสูงสุดได้ถึง 8 กิโลเมตรต่อลิตรแต่เป็นครั้งแรกเลยที่ลอนช์เครื่องยนต์ดีเซลออกมาแล้วตอนนั้นเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วในสมัยนั้นก็คือ 14 กิโลเมตรต่อลิตรเกือบจะแบบดับเบิลการใช้ระยะทางแล้วบอกว่าคนมาขับเบนซ์ตอนนั้นที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลในการเป็นเรื่องแบบโอ้โหคุณเป็นคนดีคุณช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมคุณลดการใช้พลังงานแล้วก็คอนเซปต์เดียวกันก็มาใช้ตอนที่เบนซ์เขาใช้แก๊สนะแต่ตอนนี้ก็ซาไปหน่อยนะเครื่อง LDP นะครับก็คือใช้แก๊สเพื่อที่จะประหยัดพลังงานแล้วตอนนี้ก็มาถ้าบอกว่ารถยนต์อีกเช่นกันก็ถ้าเป็นโตโยต้าก็คือเป็นผู้นำเลยเรื่องไฮบริดนะครับเรื่องพรีอุสอันนี้ก็คือหนึ่งเรื่องซึ่งเขาจับจุดตรงนี้ได้นะครับว่าถ้าหากเราสามารถขายสินค้าของเราให้จนกระทั่งลูกค้ารู้สึกว่าซื้อสินค้าเราไปใช้แล้วซื้อบริการเราไปใช้แล้วเนี่ยเขามีส่วนช่วยเหลือผู้อื่นเขามีส่วนช่วยให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าและบริการของเรานะครับอันนี้คือเซนส์ที่ 6เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับทีละเซนส์เลยนะครับเซนส์แรกคือเรื่องของการออกแบบนะครับเราต้องมีความเป็นศิลปินในตัวเองนะซึ่งเมื่อวานผมเห็นหลายท่านทั้งการวาดภาพนะจริงๆเรามีอะไรซ่อนเร้นอยู่นะที่บอกบางท่านบอกว่าไม่ได้ถูกฝึกมานะครับแล้วก็จนกระทั่งถึงตอนกลางคืนก็ร้องเพลงกันอย่างไพเราะเพราะเพลงเต้นรำด้วยนะผมมีหนังให้ดูฮะอันนี้คือหนึ่งตัวอย่างในการสร้างมูลค่าเพิ่มจากการออกแบบนะวันนี้ผมจะมีหนังให้ดูเยอะเลยนะ Still produced by artisans. It involves layering different colored wax, then carving designs to expose those luminous colors. It's hard to beat the radiant beauty of a carved candle. Carved candles are known for their swirls and curls, a look so elaborate that lighting one is an occasion in itself. The process starts with vats of hot wax in various colors. The candle maker stirs them to circulate the specially formulated dyes. She dips a star-shaped wax core into clear wax and then yellow. The clear wax dilutes whatever color wax follows it. The layers are hardened in cool water. She repeats this process between 30 and 35 times, building up different colored layers on the candle core. As the dipping continues, the candle becomes warmer and softer, which will allow it to be carved. The quick water dips only cool the outer layers. Partway into the dipping, the candle maker deepens the candle's grooves. As she resumes dipping, she has to keep a close watch on the candle's temperature. If it absorbs too much heat, it'll be too soft to carve. But if it's too cool, the wax can splinter. Achieving the right consistency is crucial. It's almost time to get carving. But first, the candle maker squeezes the drippings together and slices them off. They're too attractive to waste, so she quickly shapes them into a mushroom candle. She pokes a hole in the center for the wick, and within moments, the candle is complete. With the big candle at the perfect temperature, the clock is ticking. It has to be carved in just 15 minutes, or it will be too hard to work with. The candle maker slivers the bottom and curls the pieces back. She dumps the row of curls into water to harden them a bit so they don't sag.
the second row, she curls each row in the opposite direction to the one before. She carves a total of 4 rows, with the last curls fixed upright. Using a square-edged gouging tool, she cuts a windmill design into the upper section of the candle. Then she shapes the wax cutout into a base for the windmill. Tulips and other designs decorate top of the candle. She must work with a quick but steady hand. It takes at least a year of training to learn to carve with such confidence. This one is a neat trick. She jiggles a straight-bladed knife to cut the fluted edge of a hummingbird wing. One last character, and this carving job is complete. Now, she presses a cookie cutter-like device around the wick. This forms a well that will allow the wax to burn down the center instead of dripping down the sides, which would ruin the carving. She spins the candle in a hot pan to melt the bottom so that it's level. And while it's still hot, she attaches the company sticker. Finally, an acrylic glaze seals the candle's decorations and protects the finish. Once lit, the light from the clear core shines through the designs for a real glowing beauty. ซื้อไหมครับผมเตรียมมาด้วยฮะเนี่ยวันนี้เตรียมมาเต็มเลยไม่ได้เอาอันนี้คือ1ตัวอย่างของเซนส์แรกเซนส์เรื่องของการออกแบบแล้วก็เป็นการออกแบบอันนี้คือแน่นอนเป็นสินค้านะเป็น product แต่จริงๆแล้วการออกแบบในรวมจนกระทั่งยุคนี้สมัยนี้เนี่ยโดยเฉพาะธุรกิจอย่างพวกเรามันคือเรื่อง service design เราจะสามารถใส่ความคิดสร้างสรรค์ของเราในการออกแบบบริการเราได้อย่างไรแต่ตัวอย่างนี้จะเห็นชัดเพราะว่ามันเป็นสินค้านะครับจริงๆแล้วนี่คืออะไรฮะมันคือเทียนปกติเราเสียตังค์ซื้อเทียนกันเล่มละเท่าไหร่ฮะซื้อเป็นมัดเลยใช่ไหมมัดละเท่าไหร่ฮะปกติซื้อ30 บาท40 บาทถ้าผมเอาเทียนแบบนี้มาขายเรายอมจ่ายราคาเท่าไหร่ดีฮะใครจะประมูลท่านแรกเท่าไหร่ฮะ500ถ้าอื่นจะให้สูงกว่านี้ไหมฮะปกติ500ถ้าเทียนบ้านเราได้เทียนเล่มกันได้แค่ไหนฮะเป็นเทียนภาษาเลยนะมีใครให้มากกว่า500ไหมฮะเทียนเล่มนี้สามารถสั่งซื้อได้ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วอย่างถ้าฟังดีๆเนี่ยจะทราบเลยว่าอันนี้เราก็เห็นอยู่แล้วนะครับเป็นระบบงานฝีมือนะครับคนที่จะมาทำงานแบบนี้ได้เนี่ยนะครับที่จะมาแกะสลักอันนี้ได้เนี่ยต้องใช้เวลาเทรนขั้นต่ำคือ1 ปีกว่าจะสามารถลงมือทำของจริงได้นะครับและแน่นอนค่าแรงทางยุโรปนะฮะก็ลองนึกดูนะครับซึ่งอันนี้ก็คือกับประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับเทียนเล่มนี้เนี่ยขายกันอยู่ประมาณ40 ยูโรนะครับก็ถ้าตอนที่ค่าเงินบาทอ่อนๆก็อาจจะไปถึง 2,000 บาทนะครับตอนนี้ก็ประมาณสัก1,600ก็อันนี้คือ1ตัวอย่างนะครับซึ่งอยากจะเซนส์แรกนะครับคือเซนส์เรื่องของการออกแบบเซนส์ที่2คือเรื่องราวนะธุรกิจอะไรซึ่งสามารถขายเรื่องราวได้ขายสตอรี่ได้เราจะสามารถทำอย่างไรที่เราจะขายสตอรี่ในธุรกิจของเราในเรื่องของบริการในเรื่องของกระบวนการการทำงานอันนี้ผมมีตัวอย่างเช่นกันนะครับเรื่องราวที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าและบริการได้ซึ่งผมคิดว่าอันนี้หลายท่านน่าจะรู้จักดีอยู่แล้ว My name is Arthur Caroletta. I am the director of traceability at Starbucks Coffee.
I love getting very personal with farmers. I love getting to know that they want to articulate their coffee all the way to the cup. Some of the stories that stick with me after I leave Ethiopia and the long flights back are hummings of songs that I hear in the field. That to me, believe it or not, resonates to me. What's unique about the organic Ethiopia Sidamo is that we have meticulously followed this coffee from its pluck of the cherry off the tree, through its processing, through its transportation, to the craftsmanship of the roaster, and eventually to the careful brewing systems that we use here. Organic Ethiopia Sidamo has a very unique taste. You're sure to get some spicy gingerbread and graham cracker notes with a sweet Meyer lemon acidity. The farmers want you to have an element of their pride in this cup, and they have no other way to do it other than to deliver their best product. Being a refugee and growing up in that environment allows me to get an opportunity to elevate these farmers out of poverty. And trading a commodity of this magnitude with a company that actually cares about where it sources its coffee from, it gives me hope.เรายอมจ่ายสตาร์บัคแก้วละเท่าไหร่นะฮะถ้าแก้วใหญ่เนาะไปถึงแบบอเมริกันก็80เนาะแล้วถ้าเป็นคุณป้ายืนชงอยู่หน้าสตาร์บัค20ยังเดียวเกินเลยนะอันนี้คือหนึ่งตัวอย่างนะที่สตาร์บัคสร้างมูลค่านะฮะจากการที่บอกว่าซอสของเมล็ดกาแฟของเขาเนี่ยนะครับมาจากที่ไหนบ้างในโลกนี้แล้วส่วนใหญ่เนี่ยสตาร์บัคก็จะจับประเด็นว่าไปช่วยคนนะครับที่ผลิตเมล็ดกาแฟโดยตรงนะครับซื้อตรงจากฟาร์มเมอร์ไม่ต้องผ่านทางกลางนะครับอย่างกรณีนี้คือเอธิโอเปียซึ่งแน่นอนเขาเป็นประเทศที่ยากแค้นทีเดียวนะครับหรือถ้าอย่างเป็นประเทศไทยเนี่ยเขาก็ได้ซอสของเมล็ดกาแฟเนี่ยจากเขาเรียกคนที่เป็นชาวเขาเป็นชาติพันธุ์ซึ่งอาจจะใช้ชีวิตอย่างลำบากนะครับอย่างกรณีนี้เนี่ยเขาก็พยายามจะขายสตอรี่แล้วตอนนี้สินค้าไทยนะครับบริการของไทยหลายเรื่องก็พยายามที่จะขายสตอรี่นะครับในการสร้างมูลค่าเพิ่มอันนี้เป็นเซนส์ที่2นะครับเซนส์ที่3เนี่ยเราพูดถึงกันไปแล้วเมื่อวานนิดหน่อยนะครับคือทำอย่างไรให้เราเห็นภาพใหญ่ในการจะบอกว่าเปลี่ยนแปลงนะครับให้ทุกคนเห็นภาพร่วมกันว่าสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ได้จบแค่ตัวเรานะครับความที่เราประสบความสำเร็จมันไม่ใช่แค่เราประสบความสำเร็จนะแต่เพื่อนของเราทีมงานของเรารวมถึงองค์กรของเราจะประสบความสำเร็จด้วยทำอย่างไรให้คนเห็นภาพใหญ่ที่มากขึ้นเห็นความเชื่อมโยงที่มากขึ้นสำหรับกรณีของสินค้าและก็บริการของ KTB เนี่ยผมก็นึกถึง Total Customer Experience นะทำอย่างไรให้ประสบการณ์ของลูกค้านะครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเขาเกิดความพึงพอใจเพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดถึงแค่ความพึงพอใจของลูกค้าต่อไปแล้วเราไม่ทุกวันนี้ถ้าธุรกิจยังคงวัดแค่ความพึงพอใจของลูกค้าเนี่ยอันนั้นถือว่ายังอยู่เบื้องหลังมากยังอยู่ตามหลังมากเพราะฉะนั้นทุกวันนี้พูดถึงประสบการณ์รวมของลูกค้าในการใช้บริการผมไม่แน่ใจเคยเห็นหนังเรื่องนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าผมชอบมันมากก็เลย Hi, I'm Chris Hearn, the CEO and co-founder of Mercantile Capital Corporation. And today I want to tell you a short customer service story that I think will warm your heart as much as it has mine. And that's that about 6 weeks ago, during my kids' spring break, I was in Los Angeles on business. So we decided to send my wife and my 2 kids up to Amelia Island Plantation, to the Ritz-Carlton there. And they did what a lot of people do when they drive somewhere on vacation, which is they forgot to bring some of the stuff home. But what they left behind was my son's, effectively his teddy bear / blanket. It's kind of one of these things, it's a combination with a little teddy bear head and kind of a blanket. And he puts it on his pillow every night. He's had it there for, I don't know, since he was probably 1.5 years, 2 years old. He's 8 now. He'd hate me telling you this story just because he's kind of an athletic, cool kid, but hopefully one day he'll appreciate this. So what happened? Well,
I came home, was putting him to bed the first night, and turns out we didn't have his Joshy. That's what he calls it. It's a giraffe. And he was inconsolable. And so I did what a lot of dads do when your son is inconsolable, which is I made up a big whopper, a big lie, and told him that surely Joshy just wanted to stay on vacation for a few extra days and go play golf and hang by the pool and things like that. So I finally get him to bed. He stops crying. I tell my wife what happens. She said, well, we just got a phone call. They found him in the laundry, which is great. So now I call up there and ask to speak to someone about this. So they give them sort of my imaginative idea and see if they can actually do this. So I talk to Aaron at Loss Prevention Control, and I tell him what I told my son, and see if he can actually do it. Well, a couple days later, in the mail, comes Joshy. Well, it doesn't just come with Joshy. He has a lot more to it. In fact, here's the first thing that we saw. Joshy gets a laminated card, the Ritz-Carlton Loss Prevention. That was the first thing. Then we get a binder. Joshy, a photo of him right there on there at the Ritz. Okay? So here's what's inside it, and this is where it really gets kind of fun. Hey Riley, we just wanted to let you know we found this little guy hanging around the pool and thought that you might recognize him. I thought this one was terrific because that was exactly one of my ideas. Put some sunglasses on Joshy and pretend like he hung by the pool. Joshy told us he was having a lot of fun with some new friends like Amelia the parrot, but missed his ride home with you. So there you go. Some friends and Amelia the parrot. Next one is one of my favorites. Joshy decided that since he was going to be at the hotel for a few more days that he would get in some much needed relaxation. I love the cucumbers on a teddy bear. And second to last, after a day of relaxing, we asked Joshy if he would want to help us in the loss prevention office. Of course he said yes, so we made him an honorary LP officer, and he helped patrol the hotel and keep all the other guests safe. That's just great, having him sit there and watch the monitors. And last, he even got to drive on the beach. After a day of helping, Joshy decided it was time to go home, so we thanked him for a job well done, and he jumped in a box and returned home to you. So, this is the little guy right here. This is Joshy. This is, I got to sneak him home actually tonight so my son doesn't know I filmed this video. It's the kind of thing he thinks that I did this on purpose, which I technically did, but he'll appreciate more probably in 15 years. I think this was a great customer service thing that the Ritz-Carlton did on the island. I'm eternally grateful, my wife and I both are, to Aaron, the Loss Prevention Office. We're definitely going to send this into the Ritz-Carlton corporate, and I hope you share this nice little story about what people can do when they want to provide fanatical customer service. This is the kind of thing that we try to strive for here at Mercantile, and hopefully you do in your small business as well, David. So I hope you enjoy it. We'll get back to our regularly scheduled programming next time, but this was just one of those stories I had to share with you because it shows that sometimes when people go above and beyond the call of duty, just how magical they can make these things. So thanks again for watching, and I hope you'll share this with some people and make their day. Take care. AEC ใช่ไหมฮะ AEC อันนี้เป็นเรื่องราวจริงนะฮะเรื่องราวจริงเกี่ยวกับเรื่อง Total Customer Experience ซึ่งผมอยากจะมาแชร์ให้ทุกท่านได้ทราบรู้จัก Ritz-Carlton นะฮะ Ritz-Carlton คืออะไรฮะแล้วเป็นโรงแรมที่แบบไม่ใช่โรงแรมธรรมดานะครับ Ritz-Carlton น่าจะบอกว่าเป็นโรงแรมทุกวันนี้ก็พยายามจะไปเกินกว่า5 ดาวนะครับจะเรียกว่า6 ดาวโรงแรมในกรุงเทพหลายที่ก็บอกว่าตัวเองเป็น6 ดาวอะไรเงี้ยนะครับถ้าบอกงั้นผมว่านี่ก็อาจจะกลายเป็น7 ดาวRitz-Carlton เนี่ยเป็นโรงแรมที่ขึ้นชื่อมากเรื่องของการให้บริการที่แบบให้ประสบการณ์ของลูกค้าที่สุดยอดแล้วเรื่องจริงก็เกิดขึ้นว่าไอ้โจชี่เนี่ยคืออะไรครับโจชี่เนี่ยมันคือไอ้ตัวตุ๊กตายีราฟที่ชูขึ้นมาตอนสุดท้ายที่เห็นคุณพ่อก็ด้วยความรักลูกนะฮะก็ส่งภรรยากับลูกเนี่ยไปพักผ่อนเพราะตัวเองติดธุรกิจก็ไปพักที่ Ritz-Carlton แล้วก็ด้วยความเร่งรีบในการเก็บของแน่นอนเด็กๆไปเนี่ยนะครับก็มีอุปกรณ์มีเครื่องของเยอะแยะไปหมดนะครับปรากฏว่าตอนเช็คเอาท์กลับมาที่บ้านลูกเนี่ยเป็นลูกชายที่รักไอ้โจชี่มากแล้วจะต้องอยู่กับมันนะถ้าจะไม่มีลูกก็คงทราบดีบางทีลูกบางคนก็อาจจะติดอะไรบางอย่างหมอนติดผมเรียกว่าผ้าจิ้มแล้วกันนะฮะผ้าที่ต้องติดตัวตลอดเวลาเนี่ยต้องดมกลิ่นตลอดเวลาเนี่ยนะครับไอ้โจชี่นี่คือเป็นหนึ่งในนั้นก็
ปรากฏว่าคุณพ่อก็ทราบเรื่องว่าอ้าวแล้วแฝงร้านโจชี่ลืมเอาไว้แน่ๆเลยที่ไหนสักที่หนึงนะครับสงสัยต้องลืมไว้ที่โรงแรมแน่เลยเพราะลูกกลับมาที่บ้านก็หาไม่เจอด้วยความรักลูกนะพอคุณพ่อทราบแบบนี้จากลูกคุณพ่อบอกว่าไงนะ คุณพ่อบอกโอ้ไม่ต้องห่วงโจชี่เนี่ยเขาต้องการฮอลิเดย์เพิ่มเติมเขาเลยอยู่พักที่ริสคาลตันเพิ่มเติมอีกไม่กี่วันเดี๋ยวก็กลับมาแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะเขาอยู่เที่ยวต่อเขาอยากจะอยู่พักผ่อนที่นั่นต่อลูกก็อย่างเงี้ยก็สบายใจขึ้นนะโจชี่ยังอยู่นะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาอีกไม่กี่วันคุณพ่อก็เลยโทรกลับเข้าไปที่โรงแรมอันนี้คือเรื่องราวแล้วก็บอกว่าเล่าเรื่องที่เขาเล่าให้ลูกกับฟังนะครับว่าอันนี้แหละเขาบอกลูกไปนะว่าโจชี่อยู่พักผ่อนต่ออีก2-3 วันจะกลับมาที่บ้านเรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นก็อีกไม่กี่วันก็ได้รับแพ็กเกจใหญ่จากริสคาลตันกลับเข้ามาจริงๆกลับเข้ามาโจชี่ก็กลับมาที่บ้านแต่เขาไม่ได้กลับมาแค่นั้นนะ extended stay ของโจชี่เนี่ยเกิดเรื่องราวมากมายในริสคาลตันนะริสคาลตันเนี่ยบอกว่าในเมื่อโจชี่จะอยู่ต่อแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ส่งเรื่องราวมาเลยว่าในเมื่อจะต้องอยู่ในโรงแรมต่อเนี่ยนะครับริสคาลตันเลยตัดสินใจทำนามบัตรให้กับโจชี่หนึ่งใบขึ้นมาที่เมื่อสักครู่เห็นนะฮะเคลือบมาให้อย่างดีเลยครับมีรูปโจชี่อยู่แล้วก็มีชื่ออยู่เลยครับพร้อมกับตำแหน่งงานนะเพราะว่าบอกว่าโจชี่ขยันมากไม่ใช่แค่อยู่ที่นั่นแต่เป็นทำงานให้กับโรงแรมด้วยแผนก loss and found นะช่วยโรงแรมหาถ้าเกิดมีสินค้ามีอะไรหายหรือมีของลูกค้าหายโจชี่ก็ไปพักผ่อนนะมีรูปถ่ายมาว่านอนพักอยู่ริมสระว่ายน้ำนะครับโจชี่นั่งทำงานอยู่ฮะคือขยันทำงานส่งรูปเหล่านี้มาให้ลูกชายของท่านนั้นนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็ส่งมาทั้งแฟ้มเลยฮะพร้อมกับภาพต่างๆโจชี่เมื่อยฮะไปสปาครับถ้าหากเราเป็นลูกค้าท่านนั้นเราจะรู้สึกไงมันเกินกว่าความคาดหวังมากมายนะครับแล้วก็รับรองได้เลยว่าลูกค้าท่านนี้เนี่ยถ้าจะพักผ่อนอีกก็จะไปแล้วมันไม่แค่นั้นเพราะสตอรี่เรื่องนี้จะถูกแชร์ไปมากมายนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับเรื่องการงานบริการลูกค้านะครับที่จะสร้างจะบอกว่าประสบการณ์โดยรวมนะครับที่ประทับใจที่จับใจลูกค้าครับอันนี้ผมก็เลยมีเรื่องนี้มาฝากนะครับกลับมาเรื่อง The Dog ฮะจำได้ไหมฮะไอ้กองปุ๋งฮะเราต้องสามารถที่จะสื่อสารแล้วเข้าไปนั่งในใจเข้าไปจับใจนะครับถ้าถามว่าหนึ่งเรื่องเลยซึ่งทำได้อย่างง่ายดายก็คงเป็นว่าถ้าหากเราเห็นสัญลักษณ์2 อันนี้เนี่ยนะครับแบบไหนน่าจะได้ผลกว่าครับ1เขียนข้อความเอาไว้ว่าช่วยทำความสะอาดด้วยนะหลังจากที่สุนัขของคุณมาปุกเอาไว้กับ2ฮะเด็กๆพวกเราเนี่ยใช้สถานที่นี้อยู่นะในการเป็นสนามเด็กเล่นนะครับช่วยเก็บกองปุ๋งของคุณออกไปด้วยอย่างไหนน่าจะได้ผลกว่าครับคือเป็นกรณีเล็กๆน้อยๆนะครับบางทีการพลิกวิธีการสื่อสารนะครับอันนี้น่าจะเคยเห็นกันนะฮะผมเห็นช่วงหลังที่แชร์เยอะมากเลยนะครับให้ดูอีกรอบแล้วกันนะครับ
I wrote the same, but different words. ต่างกันยังไงครับผมจำได้ว่าผมเปิดวิดีโอนี้ครั้งแรกสัก4 ปีที่แล้ว5 ปีที่แล้วมีผู้บริหารหลายท่านนั่งร้องไห้นะครับคือจับใจคนนะฮะสร้างมูลค่าเรื่องนี้สำคัญมากนะครับแล้วถ้าเราเข้าไปนั่งในใจเขาได้นี่เราได้เปรียบไปเยอะเลยครับอีกเรื่องนะครับ คุณว่ามีเหตุผลอะไรที่ทำให้ชายแก่อายุ 86 ต้องตื่นแต่เช้าเตรียมกระติกน้ำซุปสะพายซอง2 สายเดินออกจากบ้านกว่า 20 กิโลเมตรเพื่อไปเล่นเพลงบนเนินเขาแกทำแบบนี้ทุกวันเป็นเวลากว่า 30 ปีมาแล้วปู่ชิวให้สัญญากับภรรยาว่าจะทำน้ำซุปให้เธอทานทุกเช้าและจะเล่นเพลงที่เธอชอบให้เธอฟังไปตลอดชีวิตสำหรับคุณลองถามตัวคุณเองดูไหมว่าคุณดูแลคนที่คุณรักมากแค่ไหนขายประกันชีวิตยืนยันผมไม่ได้มาขายประกันนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่ผมคิดว่าอันนี้แหละจับจุดได้ถูกต้องนะครับอันนี้อาจจะมาก่อนเวลาพอสมควรเลยนะเพราะหนังโฆษณาชุดนี้เนี่ยโหอายุมากแล้วหลายปีมากความจับจิตจับใจคนมันจะสามารถนะครับทดแทนได้โดยเรื่องอื่นไม่ได้เลยนะครับมันต้องทำโดยมนุษย์นะมนุษย์ต่อมนุษย์นะเครื่องจักรหรือคอมพิวเตอร์หรือระบบไม่สามารถให้ได้ต้องเป็นมนุษย์ต่อมนุษย์นะการสื่อสารต้องเป็นระหว่างมนุษย์กับมนุษย์เท่านั้นเพราะฉะนั้นทุกวันนี้เครื่องจักรยังไม่สามารถมาทดแทนเรื่องนี้ได้แล้วคนเอเชียโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยพวกเรามีจิตใจเรื่องของการให้บริการนะนั่นคือข้อได้เปรียบของเรานะครับทำอย่างไรที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มจากเรื่องนี้ให้ได้นะครับดังนั้นเป็นเป้าหมายของพวกเรานะที่จะต้องทำอย่างไรที่จะปรับเปลี่ยนกระบวนการการทำงานเซนส์ที่5ครับผ่านมาไวเหมือนโกหกนะครับ4 เซนส์ไปแล้วนะครับเซนส์ที่5คือเรื่องความสนุกสนานแล้วความสนุกสนานนี่แหละคือการทำงานแล้วเกิดแรงจูงใจทำงานแล้วเกิดการขับเคลื่อนด้วยตัวเองได้ทำอย่างไรให้งานประจำของเราเนี่ยมันไม่น่าเบื่อมันมีความสนุกได้หนึ่งในเคล็ดลับก็คงเป็นเรื่องของการที่เราทำอย่างไรที่เราจะฉลองบ่อยๆหาเรื่องที่จะเฮฮาบ่อยๆตั้งเป้าหมายต้องตั้งเป้าหมายไม่ใช่ระยะยาว5 ปีอย่างเดียวต้องตั้งเป้าหมายให้เกิดโอกาสที่เราจะฉลองได้ยิ่งฉลองบ่อยยิ่งดีเกิดกำลังใจครับเกิดความสนุกสนานครับผมมีวิดีโอเรื่องความสนุกสนานให้ดูแล้วก็เรื่องนี้จะสร้างความทรงจำได้อย่างดีต้องขอทิชชู่ห่อหนึ่งครับคุณ5 บาท 1,000ทอนเท่าไหร่นะ995 ครับโทษทีนะครับผมช่วยนะครับไม่ออก995 ครับเท่าไหร่นะ995 บาทครับแต่ ไม่ต้องนะครับป้าไม่เอาทิชชู่แล้วครับ
เปลี่ยนเป็นกางเกงในครับ ยุคนี้ต้องเร็วนะครับใช้บัตรเงินสด Smart Purse ดีกว่า อีกหนึ่งเรื่องความสนุกสนานนี่มีหลายเรื่องให้ดูเป็นไงครับเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคนนะฮะเกิดฝรั่งมุงนะ ถึงขนาดต้องไปหาขยะมาทิ้งให้ได้นะครับไม่ใช่เอาแค่ขยะตัวเองมาทิ้งนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับในการที่ใช้ความสนุกสนานแล้วของประเทศไทยเนี่ยผมก็มาเจอหนึ่งเรื่องนะซึ่งอันนี้เป็นหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวนะครับที่เขาใช้ความสนุกสนานมาอันนี้ทำเรื่องแบรนดิ้งนะครับผมฝากให้ดูอันนี้ใครเคยดูไหมเรื่องนี้ Nelson Hall, professor of philosophy. I lived in Bangkok for 3 years. This is the story of my first time in Bangkok. Bangkok, first time. Thailand is very rich, wonderful culture, especially the language. They use it at another level of creation. As I mentioned before, they creatively swear. Buck Mortar is a good example of that. What amazes me most is naming a person. They have infinite ideas about giving a name, and the most amazing thing is every single name has a meaning. This is unbelievable. And how do people do that?
For me, it's like you give a name to every star in the sky. For example, this guy's name is Natsume, which means born to be a philosopher. For this dude's name, Pichai, which means victorious. For this girl's name, Ilada, which is a combination of her dad's and her mom's name, and it means wonderful. Oh, and recently I found this Thai name, Super Lucky Happy Life, and it means super lucky happy life. This is fucking awesome. Why the fuck is this dude named in English? Well, with an English name, most of the names come from the Bible, like Peter, Michael, or Mary. So a name is considered as a limited resource, as is controlled. Luckily, that name can be recycled, so we're pretty much okay with it. I don't think we use our full potential to create a name like Thai people do. We still use the same names we used hundreds of years ago. So names can be identical all the time. Smith, Anderson, Johnson, Jones, William, Miller, Moore, Harrison, Robertson, Wright, Jenny, Linda. I'm Paul Larson. Oh yeah, who else doesn't want to have a beautiful Thai name? I've heard for a long time that Thailand has temples as the center of the community, just like churches in America. But I had no idea that temples had advanced services, such as changing names. After my long research, I found a temple that matched my requirement. Name is very important. It's a guidepost for your life. You have to start correctly. So you go in the correct direction. The direction New York next. Always second on the way of the championship. It's because of the name. Bullshit. That's because you don't believe. That's really, that's impressive. That could be the most powerful sentence of my life. So I definitely got to change to a Thai name. What is the birthday? My birthday is November 16th, 1935. What day of the week? I think it's Wednesday. Tuesday morning. I've never been asked. What is the time of delivery? My mother never told me that. I think it's 9 in the morning. If daylight saving or not? If it's 9 a.m. at USA, then 9 p.m. in Thailand. That's it. What do you need to know which remember? Nothing. You know, that's it. Support. And milk. Oh my God, it was so eye-opening. I don't know that Thai name can have such incredible content. This is the second time after Adam and Eve that a human challenges the power of God. While America spends billions of dollars trying to GMO chickens and new weapons development, Thailand already has taken a giant step ahead and imagined their destiny for the first time in human history. Just imagine that. If Thailand changes the name of everyone in the country, it will become unstoppable. I warn you that in the very near future, the throne of powerful countries like America or China will be dropped to their knees. Hey, just because you don't believe doesn't mean it doesn't fucking exist. Finally, I've got a Thai name especially customized for a Wednesday night man like me. They said the alphabet Shao Chan will bring ultimate luck for me. Shao Chan, on the other hand, means elephant, which is Thailand's highest auspicious animal. According to my researches with my student who works at Palomar Observatory in California, I came to the incredible fact
if you wouldn't believe. It happened at every milestone, such as the night before Berlin Wall demolition, the night before Apollo 11 was launched to the moon, or even the night Abraham Lincoln signed the Declaration of Independence. A group of stars in the sky always forms into the letter Shah Chang. So, in my tithing is going to empower me with health as strong as Mount Mussey. I will be more powerful and more respected than Al Capone and Jabba the Hutt combined. And most importantly, I have an advantage in luck. I might go to Las Vegas and beat a couple of casinos and become richer than Warren Buffett. That name is Chayot. Chayot. What's that? It's Charat, Chayot, Chayes. Oh, for Christ's sake, just say Charat, Chayot, Chayes. What's so goddamn difficult? Give me my English name. John. He sucked. อันนี้เป็นการ Camila Rowe. จับจะบอกว่าความเชื่อแล้วก็วัฒนธรรมไทยผมคิดว่าอันนี้จะเป็นการ represent สินค้าไทยในตลาดโลกนะฮะในอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็อาจจะบอกว่าแอบกัดนิดๆนะฮะว่าในห้องนี้ใครเปลี่ยนชื่อบ้างฮะ โอ้แก่มันทุกเม็ด เพื่อนผมเนี่ยมีทั้งเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลอะไรก็มี It means every night is so damn good อันนี้เป็นหนึ่งแคมเปญนะฮะที่ทางโกแก่เขาออกมาแล้วก็เริ่มที่จะออกมาเป็นซีรีส์นะเรื่อง Bangkok First Time แล้วก็ผมคิดว่าเป็นเรื่องหนึ่งเลยซึ่งจะทำให้วิธีการทำการตลาดเปลี่ยนไปนะครับโดยที่ใช้อาศัย YouTube นะฮะซึ่งก็เป็นฟรีมีเดียนะครับแล้วก็ค่อยๆเผยแพร่เรื่องนี้กันตามออกไปเซนที่ 6เป็นเซนเรื่อง meaning ครับที่เราคุยกันไปสักครู่ตอนเช้าเนี่ยนะครับทำอย่างไรให้คนรู้สึกเป็นคนดีมีส่วนช่วยเหลือผู้อื่นจากการใช้สินค้าและก็บริการของเราซึ่งตอนนี้หลายๆ corporate ก็พยายามจะทำแคมเปญนะฮะเรื่อง CSR เรื่องอะไรต่างๆแล้วก็บอกว่าสิ่งที่องค์กรทำหรือได้มาเนี่ยเขาคืนสู่กับสังคมอย่างไรบ้างนะครับพยายามใส่เข้าไปในสินค้าและบริการของแต่ละที่อย่างไรบ้างอันนี้เป็นหนึ่งองค์กรฮะซึ่งเป็นองค์กรใหญ่ของประเทศเลยนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในแคมเปญที่เขาทำนะครับวันเกิดปีนี้อยากได้อะไรมากที่สุดอยากเห็นสิ่งที่สร้างมามีประโยชน์กับคนรุ่นแล้วรุ่นหลังและต่อไปอยากให้คนในครอบครัวรุ่นต่อรุ่นผูกพันกันในบ้านที่อบอุ่นอยากให้ทุกคนที่เรารักมีชีวิตก่อนอะไรนึกออกยังฮะ อยากให้ทุกสิ่งที่ทำยิ่งเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับธรรมชาติและคืนความสดใสให้กลับมาอยากให้เพื่อนร่วมโลกมีความสุขอยู่คู่กับเราอยากให้คนที่เราผูกพันเข้มแข็งขึ้นไปเรื่อยๆอยากให้ลูกหลานของเราทั้งอาเซียนมีอนาคตที่ก้าวหน้ายิ่งขึ้นอยากให้เพื่อนๆของเราเติบโตไปพร้อมกับเราและอยากให้พวกเราทุกๆคนสืบทอดความทุ่มเทเพื่อชีวิตความเป็นอยู่และสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนตลอดไปนี่คือสิ่งที่เราอยากได้ที่สุดในวันเกิด100 ปี FCT Drawing the Future เป็นองค์กรที่อยู่มาอย่างยาวนานคู่กับประเทศนะฮะมีอีกหนึ่งเรื่องนะ
ที่ไหนทราบไหมฮะระหว่างการได้รับกับการได้เรียนในสิ่งที่ไม่เคยรู้ผมว่าอย่างหลังสำคัญกว่าเพราะมันจะอยู่กับผมไปตลอดชีวิตเราเชื่อเสมอว่าการได้ทุนทางปัญญาคือการได้ความรู้ที่ใช้ได้ไม่มีวันหมดธนาคารกรุงไทยบางท่านไม่เคยเห็นเลยนะครับเรื่องราวดีๆเนี่ยบางทีเราต้องอาศัยการแต่ยุคนี้จะง่ายกว่ายุคก่อนๆเยอะนะครับเพราะว่าเป็นยุคโซเชียลมีเดียเพราะทุกวันนี้ถ้าผลิตอย่างสื่อแบบนี้ออกมาเนี่ยมันจะง่ายแล้วในการที่จะกระจายออกไปนะครับถ้าหากไปนั่งจับใจใครได้สักคนหนึ่งถูกคนถูกจังหวะถูกเวลาเนี่ยก็อาจจะดังเลยนะครับอันนี้คือ Six Sense ทั้งหมด6ตัวที่เราพูดถึงไปคือเรื่องออกแบบเรื่องราวเรื่องภาพรวมนะฮะเรื่องการเข้าไปนั่งจับใจคนเรื่องความสนุกสนานแล้วก็เรื่องทำอย่างไรให้มันมีคุณค่าอะไรบางอย่างที่สร้างที่จะบอกว่าสร้างการมีส่วนร่วมของลูกค้าของเราเข้ามาให้ได้นะครับจริงๆแล้วมันคือเป้าหมายใหญ่คือการสร้างประสบการณ์โดยรวมให้กับลูกค้าที่รู้สึกดีรู้สึกชอบรู้สึกรักในสินค้าแล้วก็บริการรู้สึกรักในองค์กรของเรานะครับอันนั้นสำหรับภาพภายนอกอันนี้เนี่ยในส่วนของงานทุกท่านก็เช่นกันในส่วนของโปรเจกต์ของทุกท่านก็เช่นกันเป็นโครงการอะไรด้วยค่ะคือจริงๆอันนี้เป็นโครงการ recruitment ของทาง KTB นะคะคือจริงๆเนี่ยเราจะโฟกัสที่ตัว Campus Roadshow แล้วก็จะมี follow on activity นะคะทีนี้ในอันนั้นจะเป็นเรื่องของการดีไซน์แล้วการดีไซน์เนี่ยก็ต้องประกอบด้วยการ communication channel ซึ่งเราก็จะchannel ผ่าน Facebook IG Line เพื่อที่จะ recruit เด็กจบใหม่อะค่ะก็จะได้ตรงกับ target group นะคะแล้วก็เรื่องของสตอรี่กับซิมโฟนีเนี่ยก็คือเราจะเอาศิษย์เก่าของที่จบในแต่ละมหาลัยเนี่ยก็คือไปเล่าเรื่องให้กับน้องๆในแต่ละมหาลัยฟังว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือแล้วก็รวมทั้งผู้บริหารระดับสูงด้วยว่าแบงค์เราเนี่ยเป็นยังไงเป็นประวัติที่ผ่านมาเป็นยังไงแล้วก็ศิษย์เก่าแต่ละคนเนี่ยคือมีพาธของแคริเอร์มายังไงบ้างแล้วมา end up ที่ KTB ได้ยังไงนะคะแล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นใน KTB เนี่ยมีอะไรบ้างอาจจะเป็นเรื่องถ้าเกิดว่าเป็นก็ดูตาม target group นะคะถ้าเกิดว่าบางคนก็อาจจะมองว่าการที่คุณพ่อเนี่ยเรามีความ loyalty อยู่ในเฟิร์มบางทีพ่อทำงานแล้วลูกก็มาทำงานแล้วพ่อก็มาดูแลลูกค้าแล้วก็ส่งต่อให้ลูกอะไรเงี้ยค่ะที่ตู่สำหรับตรงนี้นะครับก็คืออย่างนี้เราก็แบบว่าสตอรี่ของเราคือในการที่ชวนเด็กรุ่นใหม่ทำงานที่แบงก์ไทยก็เหมือนว่าพ่อเคยทำงานที่แบงก์ไทยตั้งแต่อดีตนะครับก็คือลูกส่งลูกเรียนนะครับลูกก็เรียนมหาวิทยาลัยจุฬาธรรมศาสตร์อะไรต่างๆนะครับก็ลูกก็เข้ามาทำงานที่แบงก์ไทยต่อนะครับซึ่งพ่อเนี่ยก็คือเคยดูแลลูกค้ารายนี้มาแล้วก็ส่งลูกค้ารายนี้ต่อให้ลูกของเราที่ดูแลที่เราจะสัญญาเกษียณต่อไปนะครับแล้วก็การempathy play มินิ่งของมันก็คือว่าลูกค้าก็คือจะมีเหมือนว่าตอนพ่อดูเนี่ยก็คือดูกิจการอย่างที่เป็นกิจการห้องแถวเล็กๆนะครับแล้วก็จะเดินเติบโตมาเป็น ขนาดกลางนะครับส่งมาจากลูกค้าเป็นรีเทลพ่อเป็นผู้จัดการสาขามาอยู่ BC แล้วก็ส่งไปลูกค้าก็เดินเติบโตเป็นจนปัจจุบันก็เป็นบริษัทใหญ่โตก็ส่งลูกค้า CBC นะครับเป็นสตอรี่เดินตามลำดับนี้นะซึ่งนะครับการทำงานเนี่ยลูกชายที่มาดูแล หรือมาประสบความสำเร็จต่อคือว่าก็ได้มีการทำงานเป็นทีมทำงานที่แบงก์ไทยก็คือจะเป็นการทำงานเป็นทีมต้องทำงานเกี่ยวกับแผนกต่างๆครับมีการส่งต่อให้หน่วยงานต่างๆนะครับซึ่งลูกก็จะเป็นผู้ประสานงานในการดูแลลูกค้ารายนี้นะครับดังนั้นการทำงานที่ดูแลเนี่ยก็คือจะได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆได้เรียนรู้สิ่งรอบข้างรู้จักคนมากขึ้นนะครับแล้วก็มีนิ่งของมันคือว่าลูกค้าก็ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มีความสุขเป็นคนหนึ่งที่สนับสนุนลูกค้าจะได้เติบโตและมีความภาคภูมิใจนะครับกับลูกค้ารายนั้นก็และภูมิใจที่ได้ทำงานกับแบงก์กรุงไทยค่ะ
ส่วนในเรื่องของเทรนเนี่ยก็อาจจะเป็นการทำ follow on activity นะคะว่าแบบพอเสร็จแล้วเราก็มา mingle ร่วมกันอีกทีนึงอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าทำค็อกเทลหลังการทำเซสชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของลูกค้าต้องมาทำงานที่แบงก์ไทยโอเคผมมือให้เพื่อนหน่อยครับขอคำถามฮะที่จะเติมให้เพื่อนครับอะไรจะเป็นโค้ชฮะบอกว่าให้ลูกค้าของพ่อนะคะแล้วก็ให้ลูกดูแลต่อใช่ไหมคะทีนี้การรับช่วงอะค่ะมันจะรับกันทันไหมคะไม่ต้องตอบอันนี้ไม่ต้องตอบก็ต้องสร้างนะฮะต้องทำสื่อสารให้เห็นชัดเจนว่ามันมีการส่งมอบกันนะครับงั้นขอบคุณกลุ่มแรกนะครับครับขอบคุณครับกลุ่มต่อไปครับก็กลุ่มเราจะเป็นโครงการที่มีการทำจริงกันอยู่ที่กรุงไทยตอนนี้นะคะชื่อว่าโครงการ Energy Saving รวมพลังชาวกรุงไทยลดการใช้พลังงานนะคะโดยเรามีการขอมองหน้าพี่แขกนิดนึงเพราะว่าพี่แขกแกเป็นเหมือนโปรเจกต์ออนเนอร์อันนี้นะคะดีไซน์ของเราก็คือออกแบบเป็นมีธีมเป็นพวกของการแข่งขันให้มีการประหยัดค่าไฟของทางทั่วทั้งธนาคารโดยจัดเป็นการแข่งขันแต่ละลีกให้ทุกองค์กรทั้งสำนักงานใหญ่แล้วก็สาขา BC CBC แล้วก็ศูนย์นิติกรรมต่างๆมีการร่วมการแข่งขันประหยัดพลังงานโดยการดีไซน์นะคะก็จะมีตัวการ์ตูนมีมาสคอตเป็นเหมือนแคมเปญของทางโครงการนี้อยู่นะคะแล้วก็อาจจะมีการเพิ่มเติมอันนี้เป็นการ suggest ของทางกลุ่มว่าจะมีการทำเป็นสติ๊กเกอร์หรือที่เพื่อติดตามสวิตช์ไฟเพื่อให้ทุกคนเห็นว่าเมื่อเห็นตัวมาสคอตตัวนี้จะเป็นการ encourage ให้ต้องมีการประหยัดพลังงานกันแล้วก็ตัวสตอรี่ของเราก็คือเราจะผูกไว้กับเรื่องของโลกอะค่ะโลกของเราว่าตอนนี้โลกของเราร้อนขึ้นโลกของเรากำลังร้องไห้โลกของเรากำลังแบบน้ำแข็งละลายแล้วก็มีโคโลกกำลังแบบเสียใจอะไรประมาณนี้ค่ะคือเราผูกกับอิโมชันว่าโลกเรากำลังแย่นะถ้าเกิดว่าคนกรุงไทยของเราตอนนี้โล่งใจกันเปลี่ยนพลังงานมันจะทำให้โลกของเราดีขึ้นหมีโคโลกก็จะยิ้มได้อะไรประมาณนี้ค่ะก็จะไปเล่นตรงที่ความน่าสงสารความเห็นอกเห็นใจกันแล้วก็ผูกเป็นสตอรี่ออกมาเพื่อให้มีการแข่งขันประหยัดพลังงานให้มีความสนุกกันด้วยนะคะแล้วก็เราก็จะมีการวางโครงสร้างมีการส่งเมลในการประชาสัมพันธ์ต่างๆแล้วก็โฆษณาแล้วก็มีการ tracking monitoring result พวกนี้ด้วยค่ะแล้วก็โดยที่มาตอบโจทย์สุดท้ายก็คือว่าโลกคือเหมือนว่าก็ทำให้โลกของเราดีขึ้นแล้วมีการประหยัดพลังงานมากขึ้นคือนอกจากจะได้ผลดีระยะสั้นกับธนาคารเองที่มีการใช้พลังงานน้อยลงแล้วก็ระยะยาวก็คือดีโลกของเราด้วยค่ะก็มีการปลูกเป็นประมาณนี้ค่ะขอบคุณครับมีท่านไหนมีคำถามไหมฮะที่จะเติมให้เพื่อนนะช่วยเพื่อนหน่อยก็ดีนะครับเดี๋ยวนะโครงการนี้ตอนนี้ทำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้ดำเนินการongoing อยู่เลยใช่ไหมแต่ตอนนี้ที่จะปรับเปลี่ยนตรงนี้นี่คืออะไรบ้างนะฮะเอาอีกสักครั้งนะฮะก็อาจจะมีการเพิ่มตัวเคล่นมีดีไซน์ตัวสติ๊กเกอร์คือตอนนี้เรามีมาสคอตค่อนข้างเป็นมาสคอตอยู่แต่ว่าอาจจะทำให้มันดูเป็นการ์ตูนที่พอทุกคนเห็นตัวเนี้ยคือจะให้จำได้ว่าต้องประหยัดพลังงานนะต้องปิดสวิตช์ไฟนะต้องปิดหน้าจอนะอะไรเงี้ยค่ะในมุมมองของน้องหญิงเคทีมากนะครับที่สร้างมาสคอตนะครับแต่ถ้าเราสร้างมาสคอตเนี่ยหลายๆตัวอาจจะสับสนแต่ถ้าเราอิงกับน้องวายุเนี่ยยกตัวอย่างเช่นน้องวายุกำลังหยอดตังค์จากประหยัดค่าไฟหรือมีค่าไฟอะไรก็ได้เนี่ยสื่อสารไปมันก็โอเคมันก็จะช่วยทำให้การสื่อสารได้ง่ายขึ้นนะครับจับเลยเดี๋ยวจับเลยน้องวันเป็นไรมีแขกจดเลยคือจริงๆเป็นโครงการที่ดีนะครับแล้วก็เราก็เห็นผลค่อนข้างชัดนะครับกับในส่วนของคอสที่เราลดลงไปแต่มันเป็นการมองในแง่ของธนาคารอยากให้มองไปในแง่ของลูกค้าเพิ่มขึ้นด้วยมันจะสมบูรณ์มากกว่านี้ครับ